ฮัลโหลอยู่ไหนวะเนี่ยใกล้แล้วมึงจะถึงแล้วมึงจะถึงมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยมึงอยู่ไหนกันแน่ชิดลมกูรออยู่นี่นะรีบมาแป๊บเดียวเราสังเกตไหมว่าทำไมผู้พูดภาษาไทยแบบบางส่วนเนี่ยก็จะมีไม่ได้ใส่ใจเวลาเช่นอาจจะบอกว่าเจอกันเช้าเช้าของเราอาจจะเป็น8 โมงเช้าของเขาคือ9 หรือ 10 โมงแบบนี้ถ้าได้คุยกับเพื่อนที่ชาวต่างชาติฝรั่งหรือว่าญี่ปุ่นทำไมเขาบอกเวลาชัดเจนแล้วเขาก็จะตรงต่อเวลาด้วยอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอิทธิพลเล็กๆที่ภาษามันจะส่งผลต่อเราได้เขาเรียกว่าความเคยชินของภาษาหรือว่า language habit อะค่ะเราพูดในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็มองโลกในแบบที่ภาษาเรากรอบเอาไว้แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าภาษานั้นมันส่งผลต่อเรายังไงบ้างถ้าเป็นผู้พูดภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นภาษาที่มี tense ทุกครั้งที่เขาผลิตประโยคออกมาเนี่ยในไวยากรณ์ของเขาเนี่ยถ้าเขาพูดผิดเวลามันก็จะเป็น ungrammatical ก็คือจะพูดไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผลิตประโยคทุกครั้งที่พูดสมองฉันจะต้องทำงานว่ามันคือเวลาอะไรอ่ะก็จะมีสำนึกหรือว่าตระหนักในเรื่องบางเรื่องที่เราชินนะเราใช้ภาษาอยู่ทุกวันเหมือนจะเป็นนิสัยขอยกตัวอย่างภาษาชนเผ่าหน่อยละกันนะเช่นมีภาษาหนึ่งเนี่ยไม่มีจำนวนนับมีแค่ one to many ก็คือถ้าชิ้นเดียวเนี่ยจะคือ one แล้วก็มากแค่นั้นเองก็แน่นอนว่าจำแนกอะไรไม่ได้อยู่แล้วว่าอะไรมากกว่ากันอ่ะอันนี้คืออิทธิพลของภาษาที่มีต่อความคิดพฤติกรรมว่าเราก็จะนับจำนวนไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีคำเรียกแล้วก็มันไม่เคยนับอยู่ในชีวิตประจำวันสีนี่มีงานวิจัยเยอะมากเลยซูรูมีคำเรียกสีเขียวเนี่ยกรีนเนี่ย39 คำคือไม่ใช่สีเขียวเข้มเขียวอ่อนเหมือนของเราอันนั้นคือสีเดียวนั่นคือเขียวแต่เขามีคำพื้นฐานที่แตกออกไปเนี่ย39 เขียวของเขาก็จะต่างกันเช่นใบไม้ใบเดียวกันนะคะใบไม้สีเขียวเลยไปโดนแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นอีกเขียวหนึ่งละเขียวที่อยู่ในความมืดเป็นอีกหนึ่งเขียวที่โดนน้ำก็เป็นอีกหนึ่งเขียวเป็นอีกสีหนึ่งก็คือเขามีคำเรียกสีเขียวถึง39 คำแสดงว่ามโนทัศน์เขาหรือคอนเซ็ปต์เขาเนี่ยผูกพันกับธรรมชาติมากคนไทยก็ต้องทำไมแยกไม่ได้ไม่รู้ว่าเฉดแบบเนี้ยมันใช่ฟ้าไหมหรือมันเป็นเขียวแล้วหรือมันเป็นอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมเราจะไม่ใส่ใจไอ้เฉด2 เฉดที่แตกต่างเลยเพราะว่ามันไม่มีคำเรียกแล้วเราก็จะจำไม่ได้ว่าสีที่ดูไปเมื่อกี้แตกต่างหรือเหมือนกันถ้าทดสอบความจำภาษาไทยเนี่ยก็จะบอกทิศทางเป็นระบบหนึ่งนะคะของอยู่ทางซ้ายอยู่ทางขวาอยู่หน้าหลังหรือว่าบนล่างไม่ว่าเราจะหันไปทางไหนเราก็จะเปลี่ยนทิศไปเรื่อยๆถูกไหมมีชนเผ่าหนึ่งเขาจะไม่ได้เรียกแบบนั้นเขาจะยึดทิศทางที่จริงๆเป็นหลักค่ะเช่นอาจจะพูดได้ว่าก๊อกน้ำอยู่ทิศเหนือของอ่างน้ำอย่างเงี้ยคือไม่ว่าของจะอยู่ตรงไหนเนี่ยก็จะมองเป็นสัมพันธ์กับแลนด์สเคปเสมอเหมือนกับทุกครั้งที่จะบอกว่าของอะไรอยู่ตำแหน่งตรงไหนมันต้องคำนึงถึงทิศตลอดเวลางานทดลองหนึ่งก็จะเอาชนเผ่าเนี้ยมาอยู่ในห้องมืดๆสิแล้วถามสิเอาง่ายๆตอนนี้ปิ่นเกล้าชี้อยู่ทางไหนเพราะเรายึดติดกับแค่ซ้ายขวาของเราใช่ไหมคะเป็นระบบนั้นเราใช้ภาษาแบบนี้มาตลอดชีวิตเราก็ชินกับว่าทุกอย่างเราจะต้องเห็นแล้วมันก็เอายึดตัวเองเป็นศูนย์กลางแต่ว่าชนเผ่าเนี้ยถ้าเอาเข้ามาในห้องมืดๆแบบเนี้ยเขาก็ชี้ได้ว่าปิ่นเกล้าอยู่ที่ไหนเพราะว่ามันเป็นอิทธิพลของภาษาค่ะเขาใช้มาตลอดชีวิตแล้วก็เคยชินทำง่ายๆภาษามันช่วยทำให้มีอิทธิพลทำให้เราเหมือนมีความสามารถพิเศษอะไรแบบนั้นมากกว่าอีกแบบหนึ่งคือคำเรียกญาติคนไทยเรามีพี่มีน้องเราแยกเพศด้วยแก่กว่าเด็กกว่าแล้วก็จะมีพี่น้องต่างกันเพราะฉะนั้นสังคมไทยก็ให้ความเคารพกับอาวุโสจนบางครั้งเราก็อึดอัดแต่ว่าสังคมไทยเป็นแบบนั้นแล้วเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรที่มันไม่ดีมันไม่สุภาพกับผู้ใหญ่เพราะอะไรเรามีคำเรียกแบบนั้นอีกตัวอย่างหนึ่งในญี่ปุ่นก็จะมีคำที่รูปสุภาพใช่ไหมญี่ปุ่นเนี่ยต้องผ่านกินสุภาพไหมกินแบบไม่สุภาพกินยังไงคือจะมีรูปเขาเรียก honorific ของมันคนญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยใส่ใจสังคมที่ลำดับขั้นแค่เจ้านายกับลูกน้องภาษาก็ต้องเปลี่ยนไปแล้วพอทุกครั้งที่จะใช้ภาษาต้องดูว่าคนนี้สถานะเป็นยังไงสูงกว่าเราหรือเปล่าเด็กกว่าหรือเปล่าสนิทไหมคือมันเยอะมากกว่าจะใช้ภาษาออกมาพอใช้ปุ๊บก็กลายเป็นว่ามีวัฒนธรรมนั้นไปเลยค่ะก็คือเกรงใจคนที่อายุมากกว่าหรือว่าเป็นเจ้านายอย่างเงี้ยมันคือพื้นฐานเป็นความสามารถพื้นฐานของมนุษย์มันให้ว่าพฤติกรรมที่มันแตกต่างดีกว่าเอาเป็นว่าคนไทยที่เรียนภาษาไทยแล้วไม่รู้ภาษาอื่นเลยก็คงต้องมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากผู้พูดภาษาญี่ปุ่นหรืออังกฤษแต่ถ้าบอกว่าพูดภาษานี้แล้วจะทำให้ฉันไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่มันก็เป็นมุมมองของแต่ละภาษาแปลว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงไปศึกษาภาษาเขาเดี๋ยวเขาจะเข้าใจเขาเองมันทำให้เรารู้สึกเปิดใจใช่ไหมแล้วก็กว้างขึ้นแล้วก็มองอะไรหลายๆอย่างชัดขึ้นจริงๆโลกมันใบเดียวกันที่เขาบอกว่ามันมีเลนมาขวางเราไว้เหมือนเป็นกล้องอะไรสักอย่างที่ส่องผ่านแล้วก็ทำให้มองต่างกัน